เรื่องเล่าบางเรื่องถูกส่งต่อกันมานานหลายร้อยปีบางเรื่องมีบันทึกบางเรื่องมีคำบอกเล่าแต่ทั้งหมดนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดมันอาจเป็นตำนานอาจเป็นความเข้าใจผิดหรืออาจเป็นเศษเสี้ยวของเหตุการณ์บางอย่างที่ถูกเล่าต่อจนกลายเป็นปริศนาในคลิปนี้เราจะพาไปดู4ตำนานลึกลับที่แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนผู้คนก็ยังคงตั้งคำถามว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงแค่นิทานจากอดีตหรือเคยมีบางอย่างเกิดขึ้นจริงเรื่องที่ 1 อันจิกุนิหมู่บ้านกลางหิมะที่หายไปท่ามกลางดินแดนหนาวเหน็บทางตอนเหนือของแคนาดาช่วงเวลาปลายปีคริสตศักราช 1930 มีทะเลสาบแห่งหนึ่งที่เงียบสงบห่างไกลและถูกปกคลุมด้วยหิมะในหลายช่วงของปีสถานที่แห่งนั้นมีชื่อว่าทะเลสาบแอนจิกุนิในวันนี้ชื่อของมันอาจไม่ได้เป็นที่รู้จักสำหรับคนทั่วไปมากนักแต่สำหรับคนที่ชอบเรื่องลึกลับอันจิกุนิคือชื่อของตำนานหมู่บ้านที่หายไปไม่ใช่คนคนเดียวไม่ใช่ครอบครัวเดียวแต่เป็นทั้งหมู่บ้านที่ว่ากันว่าหายไปอย่างไร้ร่องรอยตามเรื่องเล่าที่ถูกพูดถึงกันมาบริเวณริมทะเลสาบแห่งนี้เคยมีชุมชนชาวอินูอิตอาศัยอยู่พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติที่โหดร้ายล่าสัตว์หาปลาเลี้ยงสุนัขลากเลื่อนและอยู่ร่วมกับความหนาวเย็นที่คนภายนอกแทบไม่อาจทนได้ทุกอย่างดูเหมือนชีวิตปกติของผู้คนในดินแดนห่างไกลจนกระทั่งวันหนึ่งมีเรื่องเล่าว่านักดักสัตว์คนหนึ่งเดินทางผ่านพื้นที่แถบนั้นเขาเคยรู้จักหมู่บ้านนี้มาก่อนและคิดว่าเมื่อเดินทางมาถึงเขาน่าจะได้เห็นควันไฟจากกระท่อมได้ยินเสียงสุนัขหรืออย่างน้อยก็ต้องมีใครสักคนออกมาต้อนรับแต่สิ่งที่เขาพบกลับไม่ใช่แบบนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบสนิทไม่มีเสียงคนไม่มีเสียงสุนัขไม่มีร่องรอยของชีวิตมีเพียงกระท่อมที่ตั้งอยู่ท่ามกลางความหนาวและความว่างเปล่าที่อธิบายไม่ได้เมื่อนักดักสัตว์เดินเข้าไปตรวจดูข้าวของเครื่องใช้ยังคงอยู่ในที่เดิมอาหารบางอย่างเหมือนถูกทิ้งไว้กลางคันเสื้อผ้าเครื่องมือของใช้จำเป็นไม่ได้ถูกนำติดตัวไปมันไม่เหมือนการอพยพไม่เหมือนการหนีภัยและไม่เหมือนการย้ายถิ่นฐานตามปกติทุกอย่างดูเหมือนว่าผู้คนที่นี่เพิ่งลุกออกไปเมื่อไม่นานมานี้แต่พวกเขาไม่เคยกลับมายิ่งตรวจดูมากเท่าไหร่เรื่องเล่าก็ยิ่งน่าขนลุกมากขึ้นบางแหล่งข้อมูลเล่าว่าสุนัขลากเลื่อนถูกพบในสภาพน่าเศร้าราวกับถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแลหลุมศพบางแห่งในพื้นที่เหมือนถูกขุดรื้อขึ้นมาอย่างผิดปกติไม่มีร่องรอยเท้าของผู้คนที่พอจะบอกได้ว่าพวกเขาเดินทางออกไปทางไหนหมู่บ้านริมทะเลสาบแห่งนี้จึงกลายเป็นเหมือนฉากหนึ่งที่เวลาหยุดนิ่งเอาไว้ข้าวของยังอยู่บ้านยังอยู่แต่ผู้คนหายไปราวกับว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นในชั่วพริบตาและพาทุกชีวิตออกไปจากที่นั่นโดยไม่ทิ้งคำตอบไว้แม้แต่น้อยหลังจากนั้นเรื่องของอันจิกุนิก็ค่อยๆถูกเล่าต่อกันไปบางคนมองว่านี่อาจเป็นหนึ่งในคดีคนหายที่ลึกลับที่สุดบางคนเชื่อว่ามันอาจเกี่ยวข้องกับภัยธรรมชาติความอดอยากโรคระบาดหรือการอพยพที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนแต่ก็มีอีกหลายคนที่มองเรื่องนี้ในมุมลึกลับกว่านั้นเพราะการหายไปของคนทั้งหมู่บ้านโดยที่ข้าวของยังอยู่ครบมันเป็นภาพที่ยากจะอธิบายโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะและแทบไม่มีพยานคนอื่นอยู่ใกล้ๆเพราะเมื่อเวลาผ่านไปมีผู้ตั้งข้อสงสัยว่าตำนานอันจิกุนิอาจไม่ได้มีหลักฐานแน่นหนาเหมือนคดีจริงที่ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการรายละเอียดของเรื่องถูกเล่าต่างกันไปในแต่ละแหล่งบางที่บอกว่ามีคนหายจำนวนมากบางที่เล่าว่ามีเพียงชุมชนเล็กๆบางฉบับเพิ่มรายละเอียดเรื่องหลุมศพบางฉบับเพิ่มเรื่องแสงประหลาดบนท้องฟ้าจนทำให้หลายคนเชื่อว่าเรื่องของอันจิกุนิอาจเป็นตำนานเมืองที่ถูกเล่าขยายต่อกันมามากกว่าจะเป็นเหตุการณ์จริงทั้งหมดและนี่เองคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจเพราะไม่ว่าอันจิกุนิจะเป็นคดีลึกลับจริงหรือเป็นเรื่องเล่าที่ถูกแต่งเติมขึ้นในภายหลังมันก็ยังสะท้อนความกลัวบางอย่างของมนุษย์ได้อย่างชัดเจนความกลัวต่อดินแดนที่ห่างไกลความกลัวต่อความเงียบความกลัวต่อการหายไปโดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นลองจินตนาการดูนะครับถ้าคุณเดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งกลางพื้นที่หนาวเหน็บ
คุณเห็นบ้านเรือนตั้งอยู่ เห็นข้าวของวางอยู่ เห็นร่องรอยว่าผู้คนเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น แต่กลับไม่มีใครเลย ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีข้อความ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ และไม่มีคำตอบว่าทุกคนหายไปไหน ต่อให้เรารู้ว่าเรื่องนี้อาจเป็นเพียงตำนาน บรรยากาศแบบนั้นก็ยังน่าขนลุกอยู่ดี บางครั้งเรื่องเล่าที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนอาจไม่ได้น่ากลัวเพราะมันเป็นความจริง แต่มันน่ากลัวเพราะมันทำให้เราจินตนาการต่อเอง และสำหรับอันจิกุนิคำถามนั้นยังคงอยู่ คนทั้งหมู่บ้านหายไปไหน แต่ถ้ามันเป็นเพียงตำนานทำไมเรื่องของหมู่บ้านกลางหิมะที่หายไปถึงยังทำให้ผู้คนขนลุกมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องที่ 2 The Flying Dutchman เรือผีที่ล่องทะเลชั่วนิรันดร์จากหมู่บ้านที่หายไปกลางหิมะเราจะเดินทางต่อไปยังอีกสถานที่หนึ่งที่มนุษย์อาจหวาดกลัวไม่แพ้กันนั่นคือท้องทะเลที่กว้างใหญ่สำหรับชาวเรือในอดีตทะเลไม่ใช่แค่เส้นทางเดินทางแต่มันคือโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนกลางวันอาจสงบแต่กลางคืนอาจกลายเป็นนรกท้องฟ้าอาจเปิดโล่งแต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาพายุอาจกลืนเรือทั้งลำให้หายไปจากแผนที่ได้อย่างง่ายดายและท่ามกลางความกลัวของคนเดินเรือนั่นเองมีตำนานหนึ่งที่ถูกเล่าขานมานานหลายร้อยปีตำนานของเรือผีที่ไม่มีวันได้กลับเข้าฝั่งชื่อของมันคือ The Flying Dutchman ตำนานของมันถูกเล่าขานอยู่ในหมู่ชาวเรือยุโรปมานานโดยร่องรอยที่พบในงานเขียนเริ่มปรากฏชัดตั้งแต่ช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 18 ราวปีคริสตศักราช 1790 เป็นต้นมาและค่อยๆถูกเล่าต่อจนกลายเป็นหนึ่งในตำนานเรือผีที่โด่งดังที่สุดของโลกและถูกนำไปใช้ในวรรณกรรมละครภาพยนตร์รวมถึงสื่อบันเทิงอีกมากมายเรื่องเล่าของ The Flying Dutchman มักถูกผูกเข้ากับบริเวณแหลม Good Hope ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาสถานที่แห่งนี้เคยเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งเรือค้าขายจากยุโรปต้องฝ่าคลื่นลมขนาดใหญ่กระแสน้ำรุนแรงและพายุที่เกิดขึ้นอย่างคาดเดาไม่ได้สำหรับลูกเรือในยุคนั้นการผ่านแหลม Good Hope ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือการท้าทายธรรมชาติตามตำนานบางฉบับกัปตันของเรือลำนี้มีชื่อว่าแวนเดอร์เดกเคนเป็นชายที่ดื้อรั้นยิ่งพยองและไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดแม้ท้องฟ้าจะมืดลงแม้คลื่นจะสูงเหมือนกำแพงแม้ลูกเรือจะเริ่มหวาดกลัวเขาก็ยังสั่งให้เรือเดินหน้าต่อไปบางฉบับเล่าว่าลูกเรือขอร้องให้เขาหันเรือกลับแต่กัปตันไม่ฟังเขายืนยันว่าจะพาเรือผ่านแหลมนั้นให้ได้ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตามและในช่วงเวลาที่พายุรุนแรงที่สุดว่ากันว่ากัปตันได้กล่าวคำสาบานออกมาเขาจะฝ่าทะเลนี้ไปให้ได้ต่อให้ต้องแล่นเรือไปจนถึงวันสิ้นโลกแต่คำพูดนั้นไม่ได้จบลงเหมือนคำท้าทายธรรมดามันกลายเป็นคำสาปตั้งแต่นั้นมาเรือลำนั้นจึงไม่อาจกลับเข้าฝั่งได้อีกกัปตันลูกเรือและเรือทั้งลำถูกบังคับให้ล่องอยู่กลางทะเลไปชั่วนิรันดร์หนึ่งในรายงานที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นในวันที่ 11 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 1881 ขณะนั้นเรือ HMS Bacchante ของราชนาวีอังกฤษกำลังเดินทางอยู่ในน่านน้ำทางตอนใต้บนเรือลำนั้นมี Prince George of Wales ซึ่งต่อมาจะขึ้นเป็นกษัตริย์ George V ร่วมเดินทางอยู่ด้วยในบันทึกของเรือมีการกล่าวถึงสิ่งที่ถูกระบุว่าเป็น The Flying Dutchman ว่ากันว่าในช่วงเช้ามืดมีผู้เห็นแสงสีประหลาดคล้ายเรือผีที่เรืองแสงอยู่กลางทะเลเสากระโดงใบเรือและโครงเรือปรากฏขึ้นในระยะไกลแต่เมื่อพยายามตรวจสอบเรือลำนั้นกลับหายไปเรื่องนี้ยิ่งถูกเล่าขานมากขึ้นเพราะมีการเล่าต่อว่ากะลาสีคนที่เป็นผู้พบเห็นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในวันเดียวกันสำหรับชาวเรือจำนวนมากการเห็น The Flying Dutchman ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นแต่มันคือสัญญาณของลางร้ายเพราะตำนานเล่าว่าใครก็ตามที่เห็นเรือผีลำนี้อาจกำลังจะพบกับหายนะพายุอุบัติเหตุเรือแตกหรือความตายที่รออยู่ข้างหน้าบางคนจึงเชื่อว่า The Flying Dutchman ไม่ใช่แค่เรือผีแต่มันคือคำเตือนจากทะเลคำเตือนว่ามนุษย์ไม่ควรท้าทายธรรมชาติมากเกินไปเพ
ราะต่อให้เรามีเรือที่แข็งแรง มีแผนที่ มีประสบการณ์ และมีความกล้า แต่เมื่ออยู่กลางมหาสมุทร มนุษย์ก็ยังเล็กมาก เมื่อเทียบกับพายุ คลื่น และความมืดที่อยู่รอบตัว อย่างไรก็ตาม ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง ตำนาน The Flying Dutchman อาจไม่ได้เริ่มต้นจากเรื่องเหนือธรรมชาติเพียงอย่างเดียว บางคนอธิบายว่า การเห็นเรือประหลาดกลางทะเล อาจเกิดจากปรากฏการณ์ภาพลวงตา เช่น หมอก แสงสะท้อน อุณหภูมิของอากาศที่ต่างกัน หรือภาพเรือไกลๆที่ถูกบิดเบือนจนดูเหมือนลอยอยู่เหนือผิวน้ำ สำหรับคนที่อยู่บนเรือกลางพายุ ในยุคที่ยังไม่มีเครื่องมือสมัยใหม่ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้ภาพธรรมดากลายเป็นภาพน่าขนลุกได้ไม่ยาก แต่ถึงจะมีคำอธิบายมากมาย ตำนานนี้ก็ยังไม่เคยหายไป เพราะ The Flying Dutchman ไม่ได้น่ากลัวแค่เพราะมันเป็นเรือผี แต่มันน่ากลัว เพราะมันพูดถึงชะตากรรมที่ไม่มีวันจบ การเดินทางที่ไม่มีปลายทาง คำสาปที่ไม่มีทางหลุดพ้น และกัปตันคนหนึ่งที่อาจต้องแล่นเรืออยู่กลางทะเลตลอดกาล และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมตำนานของ The Flying Dutchman ถึงยังไม่จมหายไปกับกาลเวลา แม้ในปัจจุบัน ผู้คนอาจไม่ได้หวาดกลัวเรือผีลำนี้เหมือนชาวเรือในอดีตอีกแล้ว แต่ถ้าย้อนกลับไปในยุคเรือใบ ยุคที่การเดินทางข้ามมหาสมุทรยังต้องพึ่งแผนที่ เข็มทิศ ประสบการณ์ และโชคชะตา ทะเลในยามค่ำคืนไม่ใช่สถานที่ที่มนุษย์จะรู้สึกปลอดภัยได้ง่ายๆ กลางหมอกหนาและเสียงคลื่นที่กระแทกตัวเรือไม่หยุด แสงจางๆดวงหนึ่งอาจปรากฏขึ้นบนผืนน้ำ จากนั้นเงาของเรือใบเก่าแก่ค่อยๆเคลื่อนออกมาจากความมืด ใบเรือขาด โครงเรือมืดดำ และมันแล่นผ่านคลื่นรุนแรง ราวกับพายุไม่มีผลกับมันเลย ไม่มีเสียงลูกเรือ ไม่มีเสียงขอความช่วยเหลือ และไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากที่ไหน ก่อนที่เรือลำนั้นจะค่อยๆหายกลับเข้าไปในหมอก เหมือนทะเลไม่เคยเปิดเผยความลับนั้นออกมา ภาพแบบนั้นอาจเพียงพอแล้วที่จะกลายเป็นตำนานของเรือต้องสาปที่ไม่มีวันได้กลับเข้าฝั่ง และอาจยังล่องอยู่ที่ไหนสักแห่งในทะเลอันกว้างใหญ่ รอเพื่อให้ใครบางคนได้เห็นมันอีกครั้ง เรื่องที่ 3 Jersey Devil ปีศาจแห่งนิวเจอร์ซีย์ พื้นป่าแห่งหนึ่งทางตะวันออกของสหรัฐอเมริกา สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่า Pine Barrens พื้นป่าขนาดใหญ่ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ที่เต็มไปด้วยต้นสน หนองน้ำ เส้นทางเปลี่ยว และเรื่องเล่าที่ทำให้ผู้คนไม่กล้าเดินเข้าไปในยามค่ำคืน เพราะในตำนานของพื้นที่แห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตประหลาดตนหนึ่งที่ถูกเล่าขานมานานหลายร้อยปี มันถูกเรียกว่า Jersey Devil หรือปีศาจแห่งนิวเจอร์ซีย์ ตามตำนานที่ได้รับการบอกเล่ามากที่สุด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นราวปีคริสตศักราช 1735 ในพื้นที่แถบ Leeds Point ทางตอนใต้ของรัฐนิวเจอร์ซีย์ หญิงคนหนึ่งที่มักถูกเรียกว่า Mother Leeds มีลูกมาแล้วถึง 12 คน และเมื่อเธอรู้ว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่ 13 ตำนานเล่าว่าด้วยความเหนื่อยล้า ความสิ้นหวัง และความเครียด หรือความโกรธชั่วขณะ เธอได้พูดออกมาว่าขอให้เด็กคนนี้เป็นปีศาจไปเลย ไม่นานหลังจากนั้นในคืนที่พายุโหมกระหน่ำเด็กคนที่ 13 ก็ถือกำเนิดขึ้น บางฉบับเล่าว่าตอนแรกเด็กดูเหมือนทารกทั่วไป แต่เพียงไม่นานร่างกายของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป หัวกลายเป็นเหมือนม้าลำตัวยืดยาวและผอม มีปีกคล้ายค้างคาวงอกออกมา มือมีกรงเล็บ เท้ากลายเป็นกีบ และมีหางยาวแหลม จากนั้นสิ่งมีชีวิตนั้นก็กรีดร้องเสียงดัง กระพือปีก พุ่งขึ้นปล่องไฟ แล้วบินหายเข้าไปในป่า Pine Barrens นั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน Jersey Devil หลังจากคืนนั้น ผู้คนในพื้นที่เริ่มเล่าว่าบางคืนพวกเขาได้ยินเสียงร้องประหลาดดังมาจากในป่า บางคนบอกว่าเห็นเงาดำมีปีกบินผ่านยอดไม้ บางคนพบรอยเท้าแปลกๆบนพื้นดินหรือบนหิมะ และบางคนเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่นก ไม่ใช่สัตว์ป่าทั่วไป แต่มันคือปีศาจที่ยังคงวนเวียนอยู่ใน Pine Barrens เวลาผ่านไปเรื่องของ Jersey Devil ไม่ได้หายไป ตรงกันข้าม มันค่อยๆกลายเป็นตำนานประจำถิ่นของรัฐนิวเจอร์ซีย์ และช่วงเวลาที่ทำให้มันโด่งดังที่สุด
เกิดขึ้นในเดือนมกราคมปีคริสตศักราช 1909 ในช่วงนั้นมีรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดแพร่กระจายไปหลายพื้นที่ทั้งในรัฐนิวเจอร์ซีย์และบางส่วนของเพนซิลเวเนียบางคนอ้างว่าเห็นมันบินอยู่เหนือหลังคาบ้านบางคนบอกว่ามันวิ่งผ่านถนนในความมืดบางแห่งพบรอยเท้าประหลาดบนหิมะรอยเท้าที่ดูไม่เหมือนสัตว์ที่คนทั่วไปคุ้นเคยข่าวลือเริ่มลุกลามอย่างรวดเร็วผู้คนหวาดกลัวเด็กบางคนไม่กล้าออกจากบ้านมีรายงานว่าโรงเรียนบางแห่งปิดชั่วคราวและบางกิจการหยุดทำงานเพราะคนไม่กล้าเดินทางผ่านพื้นที่เปลี่ยวสำหรับคนยุคนั้นโดยเฉพาะในช่วงที่ข่าวหนังสือพิมพ์ยังมีอิทธิพลมากเจอร์ซีย์เดวิลไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าข้างกองไฟอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นความตื่นตระหนกจริงที่แพร่ไปทั่วพื้นที่อย่างไรก็ตามเมื่อมองด้วยสายตาของปัจจุบันหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเหตุการณ์ในปี 1909 อาจเป็นผลจากข่าวลือความเข้าใจผิดหรือความตื่นกลัวหมู่บางรายงานอาจเกิดจากการมองสัตว์ผิดชนิดบางคนอาจเห็นนกตัวใหญ่สุนัขม้าหรือสัตว์ป่าที่เคลื่อนไหวในความมืดส่วนรอยเท้าประหลาดก็อาจถูกตีความเกินจริงเมื่อผู้คนเริ่มเชื่อไปแล้วว่ามีบางสิ่งกำลังออกอาละวาดแต่ถึงจะมีคำอธิบายมากมายตำนานเจอร์ซีย์เดวิลก็ไม่เคยหายไปจากนิวเจอร์ซีย์เพราะมันมีครบทุกอย่างที่ทำให้เรื่องเล่าหนึ่งกลายเป็นตำนานมีสถานที่จริงคือป่า Pine Barrens มีปีเริ่มต้นในตำนานราวปีคริสตศักราช 1735 มีตำนานกำเนิดของลูกคนที่ 13 แห่งตระกูลลีดส์มีช่วงตื่นตระหนกครั้งใหญ่ในเดือนมกราคมปีคริสตศักราช 1909 และมีคำถามที่ยังชวนให้คนสงสัยว่าสิ่งที่ผู้คนเห็นในป่านั้นเป็นเพียงสัตว์ที่ถูกเข้าใจผิดทำให้กลายเป็นข่าวลือที่ลุกลามจนควบคุมไม่ได้หรือเป็นบางสิ่งที่ยังซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในป่า Pine Barrens และรอให้ใครบางคนได้ยินเสียงร้องของมันอีกครั้งในคืนที่ป่าทั้งป่าเงียบเกินไปเรื่องที่ 4 The Pied Piper of Hamelin นักเป่าปี่แห่งฮาเมลินเราจะเดินทางย้อนกลับไปยังเมืองเก่าแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมนีเมืองนั้นมีชื่อว่าแฮมลินและตำนานที่เกิดขึ้นกับเมืองนี้ต้องย้อนเวลากลับไปถึงปีคริสตศักราช 1284 ตำนานเล่าว่าในเวลานั้นเมืองแฮมลินกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่หนูจำนวนมหาศาลบุกเข้าไปทั่วทั้งเมืองพวกมันวิ่งไปตามถนนแทรกตัวเข้าไปในบ้านเรือนกัดกินเสบียงอาหารทำลายข้าวของและสร้างความเดือดร้อนให้ผู้คนอย่างหนักไม่ว่าชาวเมืองจะพยายามกำจัดมันอย่างไรฝูงหนูก็ยังคงเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆจนเมืองทั้งเมืองแทบไม่อาจใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ววันหนึ่งชายแปลกหน้าคนหนึ่งก็เดินทางเข้ามาในเมืองเขาสวมเสื้อผ้าหลากสีและพกพาเครื่องเป่าชนิดหนึ่งนั่นคือปี่จนผู้คนเรียกเขาว่า Pied Piper ชายแปลกหน้าคนนี้เสนอตัวกับชาวเมืองว่าเขาสามารถกำจัดหนูทั้งหมดออกจากเมืองได้แต่มีเงื่อนไขว่าชาวเมืองต้องจ่ายเงินรางวัลให้เขาตามที่ตกลงกันไว้เมื่อไม่มีทางเลือกสภาเมืองจึงยอมรับข้อเสนอนักเป่าปี่จึงหยิบปี่ของเขาขึ้นมาแล้วเริ่มบรรเลงทำนองประหลาดไปตามถนนของเมืองฮาเมลินและทันทีที่เสียงปี่ดังขึ้นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นหนูจากทุกซอกทุกมุมเริ่มวิ่งออกมาจากบ้านเรือนจากยุ้งฉางจากตรอกแคบจากใต้พื้นไม้และจากเงามืดของเมืองพวกมันค่อยๆเดินตามเสียงปี่เหมือนถูกสะกดนักเป่าปี่เดินนำฝูงหนูออกจากเมืองตรงไปยังแม่น้ำและเมื่อเสียงดนตรีนำพวกมันไปถึงริมน้ำฝูงหนูก็กรูกันลงไปจนจมน้ำตายหมดสิ้นเมืองฮาเมลินจึงกลับมาสงบอีกครั้งแต่เมื่อชายแปลกหน้ากลับมาทวงเงินรางวัลสิ่งที่เขาได้รับกลับไม่ใช่ค่าตอบแทนชาวเมืองหรือสภาเมืองตรับผิดสัญญาพวกเขาปฏิเสธที่จะจ่ายเงินหรือจ่ายให้น้อยกว่าที่ตกลงกันไว้นักเป่าปี่จึงจากไปด้วยความโกรธแค้นแต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นไม่นานหลังจากนั้นเขากลับมายังเมืองฮาเมลินอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้เป่าปี่เพื่อล่อหนูแต่เขาเป่าทำนองอีกแบบหนึ่งทำนองที่นุ่มนวลลึกลับและน่าหวาดกลัวกว่าครั้งแรกเมื่อเสียงปี่ดังขึ้นเด็กๆในเมืองเริ่มหยุดฟังจากนั้นพวกเขาค่อยๆเดินออกจากบ้านทีละคน2 คนจนกลายเป็นขบวนยาว
เด็กๆเดินตามนักเป่าปี่ออกจากเมืองฮาเมลินผ่านถนนผ่านประตูเมืองและมุ่งหน้าไปยังภูเขาใกล้เมืองตามตำนานบางฉบับนักเป่าปี่พาเด็กเหล่านั้นหายเข้าไปในภูเขาแล้วเด็กๆก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยมีเพียงเด็กไม่กี่คนเท่านั้นที่ไม่สามารถตามขบวนไปได้จนสุดทางบางฉบับเล่าว่ามีเด็กคนหนึ่งขาเป๋จึงเดินตามไม่ทันอีกคนตาบอดจึงมองไม่เห็นว่าเด็กคนอื่นหายไปทางไหนและอีกคนหูหนวกจึงไม่ได้ยินเสียงปี่ที่ใช้สะกดเด็กๆพวกเขาจึงกลายเป็นพยานเพียงไม่กี่คนที่เหลืออยู่หลังเหตุการณ์ประหลาดครั้งนั้นส่วนเด็กคนอื่นๆว่ากันว่ามีจำนวนถึง130คนหายไปจากเมืองฮาเมลินโดยไม่มีวันกลับมาเรื่องของเมืองที่ผิดสัญญาชายแปลกหน้าผู้มีเสียงปี่วิเศษฝูงหนูที่ถูกล่อไปตายและเด็กทั้งเมืองที่ถูกพาออกไปเพื่อเป็นการแก้แค้นแต่เมื่อมองลึกลงไปเรื่องนี้กลับน่าสนใจกว่านิทานทั่วไปเพราะในบันทึกเก่าบางส่วนเนื้อเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างชัดเจนไม่ใช่เรื่องหนูแต่คือการหายไปของเด็กหรือคนหนุ่มสาวจำนวนมากจากเมืองฮาเมลินรายละเอียดเรื่องฝูงหนูอาจเป็นส่วนที่ถูกเติมเข้ามาภายหลังเพื่อทำให้เรื่องเล่ามีเหตุและผลมากขึ้นถ้าเป็นแบบนั้นคำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่านักเป่าปี่กำจัดหนูได้อย่างไรแต่คือเดือนมิถุนายนในปีคริสตศักราช 1284 เกิดอะไรขึ้นกับเด็ก 130 คนของเมืองฮาเมลินกันแน่นักวิชาการบางกลุ่มเสนอว่าเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับการอพยพในยุคกลางมีผู้คนจากบางเมืองในเยอรมนีเดินทางออกไปตั้งถิ่นฐานในดินแดนทางตะวันออกของยุโรปคำว่าเด็กอาจไม่ได้หมายถึงเด็กเล็กทั้งหมดแต่อาจหมายถึงลูกหลานของเมืองหรือคนรุ่นใหม่ของฮาเมลินที่ออกเดินทางไปแล้วไม่กลับมาอีกทฤษฎีหนึ่งเชื่อว่าตำนานนี้อาจเป็นความทรงจำของเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่อาจเป็นโรคระบาดสงครามภัยพิบัติหรือเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เมืองหนึ่งสูญเสียลูกหลานจำนวนมากเมื่อเวลาผ่านไปความทรงจำอันเจ็บปวดนั้นจึงค่อยๆถูกเล่าผ่านภาพของชายแปลกหน้าเสียงปี่ลึกลับและเด็กๆที่เดินตามเขาไปจนหายลับจนถึงวันนี้ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าตำนานนักเป่าปี่แห่งฮาเมลินมีต้นกำเนิดจากเหตุการณ์ใดกันแน่แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าขนลุกคือมันไม่ได้เป็นเพียงนิทานเรื่องหนูมันคือเรื่องของเมืองหนึ่งที่เหมือนจะจดจำได้ว่าครั้งหนึ่งลูกหลานของพวกเขาเคยเดินออกจากบ้านไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยและไม่ว่าเสียงปี่ในตำนานจะเป็นเวทมนต์จริงหรือเป็นเพียงสัญลักษณ์ของบางเหตุการณ์ในอดีตคำถามหนึ่งก็ยังคงตามหลอกหลอนเมืองฮาเมลินมาจนถึงวันนี้เด็ก130คนนั้นหายไปไหนกันแน่แล้วก็จบกันไปสำหรับ4ตำนานลึกลับ EP 2 จากหมู่บ้านกลางหิมะที่ถูกเล่าว่าหายไปอย่างไร้ร่องรอยสู่เรือผีต้องคำสาปที่ชาวเรือเชื่อว่ายังคงล่องอยู่เหนือทะเลอันมืดมิดจากปีศาจแห่งป่าไพน์แบรเรนส์ที่ทำให้ผู้คนในนิวเจอร์ซีย์เคยหวาดกลัวกันทั้งเมืองไปจนถึงนักเป่าปี่แห่งฮาเมลินตำนานที่เริ่มต้นเหมือนนิทานเรื่องหนูแต่กลับทิ้งคำถามที่หนักกว่านั้นไว้เบื้องหลังเด็ก130คนเหล่านั้นหายไปไหนกันแน่ทั้ง4เรื่องนี้อาจไม่มีหลักฐานชัดพอที่จะบอกเราได้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจริงตามตำนานหรือไม่บางเรื่องอาจเป็นความเข้าใจผิดบางเรื่องอาจเป็นข่าวลือที่ถูกเล่าต่อกันจนใหญ่ขึ้นบางเรื่องอาจเป็นความทรงจำของเหตุการณ์จริงที่ถูกเวลาเปลี่ยนให้กลายเป็นตำนานแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือมันไม่เคยหายไปจากจินตนาการของผู้คนเพราะตำนานเหล่านี้ไม่ได้น่ากลัวเพียงเพราะมีปีศาจเรือผีเสียงปี่หรือหมู่บ้านที่หายไปแต่มันน่ากลัวเพราะมันแตะคำถามลึกๆที่มนุษย์ทุกยุคยังกลัวเหมือนกันถ้าวันหนึ่งคนทั้งหมู่บ้านหายไปโดยไม่มีคำตอบถ้าวันหนึ่งคุณเห็นบางสิ่งกลางทะเลที่ไม่ควรมีอยู่ตรงนั้นถ้าวันหนึ่งเสียงเล่าลือทำให้เมืองทั้งเมืองหวาดกลัวหรือถ้าวันหนึ่งลูกหลานของเมืองหนึ่งเดินออกจากบ้านไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยเราจะอธิบายมันว่าอะไรความจริงความเข้าใจผิดหรือเพียงตำนานที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออธิบายสิ่งที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจและบางทีคำตอบอาจไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ตำนานเหล่านี้อยู่รอดแต่เป็นเพราะมันยังไม่มีคำตอบต่างหากที่ทำให้ผู้คนยังเล่าถึงมัน
มาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือ 4 ตำนานลึกลับ EP 2 ตำนานที่อาจไม่มีวันพิสูจน์ได้ทั้งหมด แต่ก็ยังทิ้งเงาบางอย่างไว้ในประวัติศาสตร์ ในความทรงจำ และในความกลัวของมนุษย์ ขอบคุณที่รับชมครับ และคุณล่ะครับ ใน 4 ตำนานนี้ คุณคิดว่าเรื่องไหนมีโอกาสซ่อนความจริงเอาไว้มากที่สุด ถ้าชอบกดติดตามไว้ รอพบกับตอนใหม่ๆ สวัสดี